5 สัญญาณที่ควรเปลี่ยนยางรถมอเตอร์ไซค์ยางหมดอายุการใช้งานประมาณ 20,000 กิโลเมตรหรือ 2-3 ปีขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนได้ไวกว่านี้เพราะว่าใช้งานเยอะสึกหรอเยอะแต่บางคนใช้งานไม่เยอะนะครับก็ 2-3 ปีเปลี่ยนก็ได้อาการยางรั่วหรือว่ายางซึมอาจจะมีเหล็กหรือตะปูทิ่มเข้าไปนะครับยางนี้เป็นยางเรเดียนนะครับตะปูเสียบมันก็ยังวิ่งได้อยู่นะครับเพราะว่าเนื้อยางเขาจะแข็งยางบวมนะครับมันจะมีอาการบวมเป่งออกมาด้านข้างอย่างนี้ยังถือว่าปกตินะครับถ้ายางบวมด้านจะมีบวมปูดออกมาอย่างนี้ควรเปลี่ยนนะครับการสึกหรอหน้ายางนะครับเมื่อเราใช้งานไปเยอะๆนะครับยางมันก็จะหมดสภาพมันก็จะสึกหรอนะครับทำให้รถขับขี่ไปก็จะอันตรายเราก็สมควรเปลี่ยนนะครับรถเวลาขี่ไปมีอาการสั่นนะครับเพราะว่าหน้ายางที่มันใช้งานแล้วมันก็จะเกิดลุกขึ้นนะครับเวลาวิ่งไปเราขี่มันก็จะกระตุกวิ่งไม่เรียบนะครับอันนี้คือสัญญาณ5 ข้อ